สวัสดีครับผมก็พบกันอีกแล้วนะครับวันนี้คลิปนี้ก็จะมานำเสนอสูตรโปเกมอนสูตรที่2นะครับกำลังมาแรงนะฮะงวดวันที่1 กันยา59นะครับผมเดี๋ยวไปไวกันเลยนะครับผมก็สูตรนี้ก็ไม่ยากครับเป็นสูตรนี้เป็นสูตรที่ง่ายที่สุดเข้าใจง่ายๆนะฮะก็แค่เอาเลขรางวัลที่1นะครับผมรางวัลที่1นะครับเราจะเริ่มกันที่มีวิธีทำง่ายๆวิธีทำง่ายๆก็คือทำตารางอย่างนี้ก่อนนะฮะตารางเนี่ย9ตัวเนี่ยนะครับก็รางวัลที่1ของงวดก่อนหน้าที่จะเอามาคำนวณนะครับอย่างเช่นงวดเนี้ยเราจะใช้งวดวันที่1 กรกฎาคม59นะครับเลขที่ออก082460นะครับสูตรนี้ข้อดีของสูตรนี้ก็คือได้ทั้งล่างทั้งบนเด่นล่างเด่นบนนะครับ082460นะครับผม6ตัวรางวัลที่1นะครับเอาทำงี้เลยครับ082นะครับ460นะฮะและทีนี้ต่อสเต็ปต่อไปนี่ก็คือบวกเลยนะครับตรงกันบวกกันนะครับ2 บวก 0 ได้2นะครับ8 บวก 6 ได้4นะครับ4 บวก 0 ได้4นะครับผมบวกอย่างนี้แล้วนะครับวิธีการคิดข้างบนนะครับดูดีนะครับก็คือข้างบนคือเนี่ยฮะเอาตั้งแต่0เนี่ยครับนี่ได้เท่าไหร่ครับ0 บวก 4 บวก 0 ได้4นะครับตัวต่อไปนะครับบวกแค่นี้พอนะครับเอาแค่หลักเนี้ยบวกกันก็คือ4 บวก 8ได้เท่ากับ8 บวก 4 ได้2นะครับ12ก็คือ2นะฮะอันนี้ก็เหมือนกันนะครับ2 บวก 2 ได้4นะครับได้4นะครับผมนี่ก็คือเด่นบนในงวดต่อไปนะครับก็คือ242นะครับเด่นบนในงวดต่อไปมาดูวิธีคิดเด่นล่างนะครับง่ายๆเลยนะฮะเด่นล่างเนี่ยทำงี้ครับนี่นะฮะ6 บวก6 บวก 2ได้เท่าไหร่ครับ8นะครับใส่8ข้างล่าง4 บวก 4ได้8อีกเหมือนกัน8 บวก 4ให้คิดอย่างนี้นะฮะ8 บวก 4 ได้8ได้2อันนี้คือเด่นบนและเด่นล่างนะครับโทษนะครับตายกล้องลงพระเจ้าโทษทีนะครับก็นี่คือได้เด่นบนนะครับก็คืองวดต่อไป460ที่ออกของงวดต่อไปก็คือเลขที่ออกนะครับ นี่ฮะออก764นะฮะ764อะไรมาครับก็คือเด่น4นะครับ4เข้านะฮะข้างล่างออก55ข้างล่างไม่เข้านะฮะก็คือต่อไปงวดต่อไปก็ทำเหมือนกันนะครับก็คือนี่นะครับออก764นะครับแล้วก็เรางวดต่อไปแล้วก็เอา6ตัวรางวัลที่1มาคิดเหมือนกันนะฮะ449 764นะครับโอเค449 764นะครับ4 บวก 9 ได้3นะครับ4 บวก 6 ได้0นะฮะ7 บวก 4 ได้1นะครับ
เหมือนเดิมนะครับขึ้นข้างบนไปเลยนะฮะได้ครับ8นะฮะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะฮะนี้ได้4นะครับอันนี้ได้2นะครับนะฮะต่อไปข้างล่างนะครับเหมือนเดิมนะฮะอย่างนี้นะฮะบวกอย่างนี้บวกอย่างนี้บวกอย่างนี้นะครับ3 บวก 6ได้9นะครับ0 บวก 7ได้7นะฮะ1 บวก 4ได้5นะครับผมได้มาดูงวดต่อไปออกเลยครับพอหลังจากออก764แล้วนะครับงวดต่อไปเลขที่ออกนะฮะก็คือ272 932กับ57นะฮะ272 932กับ57โอเคนะฮะ932ข้างบน57ข้างล่างเป็นไงครับ2มานะครับ2ข้างบนนะฮะข้างล่าง57นะครับนี่ลืมบอกไปนะครับถ้าเราชอบเลขอะไรเนี่ยสมมุติชอบเลข2ตัวที่จะออกมันก็จะอยู่ใกล้ๆกันเนี่ยนะฮะอย่างเช่นนี้ก็นี่นะฮะแต่มันก็อยู่ที่ว่าเราจะเก่งถูกหรือเปล่าก็คือ3ตัวนี้จะเป็นเด่นข้างบนเหมือนงวดที่ผ่านมานะฮะก็จะเป็นเด่น4ออก764นะฮะเราก็สมมุติเราชอบ4ให้4มาแน่ๆแล้วก็หา4ในนี้ฮะก็จะ44 48 42 46ก็จะเข้านะฮะข้างบนอย่างนี้อย่างงวดนี้2มาข้างบนอันนี้ก็แต่เราแล้วแต่เราจะชอบนะฮะมันใกล้ตัวไหนก็เอาตัวนั้นนะครับก็อย่างเงี้ย57ก็เข้าข้างล่างเลยนะครับก็นะฮะก็เข้าต่อไปงวดต่อไปนะครับก็คือ272 932นะครับเหมือนเดิม272 932นะครับไปวันนี้ครับ2 บวก 2ได้4 7 บวก 3ได้0 9 บวก 2ได้1นะฮะคิดเหมือนเดิมนะครับก็คือ202นี่นะฮะขึ้นไปตัวนี้ขึ้นไปอย่างนี้นี่ขึ้นไปอย่างนี้ได้เลยครับได้4 7 บวก 0ได้7 4 บวก 2ได้6นะฮะข้างล่างก็นี่นะฮะก็ได้8อันนี้ได้9อันนี้ได้7นะฮะเลขที่ออกนะครับงวดนี้เลขที่ออกหลังจากออก932มาแล้วก็คือออกนี่แหละครับ004นะฮะตายเกลื่อนนะฮะ004กับ33นะฮะก็ยังเข้าอยู่นะฮะก็ยัง4ยังมาอยู่นะครับแล้วถ้าเราชอบ4ตัวที่เข้าก็คือ04นะฮะนี่ไงนะครับอันนี้ก็คือตัวอย่าง3ต่อไปนะครับก็สำหรับงวดก็ทำเหมือนกันเลยนะครับก็เอารางวัลที่1มานะครับ254004นะครับ254004นะครับบวกกันเป็น8นะ4ตรง4เป็น8 5 บวก 0ได้5 2 บวก 0ได้2นะครับเหมือนเดิมครับนี่
นี่5 4 5 2เป็น9เป็นบวก2เป็น11ได้1นะครับ5บวก5ได้0 4บวก8ได้2นี่คือเด่นบนนะครับงวดวันที่1กันยานะฮะส่วนข้างล่างนะฮะก็บวกมาเหมือนเดิมนะครับก็ทำอย่างนี้ทุกงวดจะได้เด่นข้างล่างก็คือ5บวก2ได้เท่ากับ7นะครับ5บวก0ได้เท่ากับ8บวก0ได้เท่ากับ8นี่ก็คือเด่นข้างบนนะครับก็คือ102นะฮะเด่นข้างล่างก็คือ758นะครับส่วนจะออกอะไรนั้นก็รอผลนะครับใช้สูตรนี้นะครับควรใช้สูตรนี้กับสูตรโปเกมอนนะฮะโปเกมอนที่1นะครับก็จะดูว่าโปเกมอนที่1นะฮะโปเกมอนที่1หลักหน่วยก็คือ321หลักร้อยคือ098นะฮะหลัก10คือ098หลักร้อยก็คือ876นะฮะเอา2สูตรนี้มาเทียบกันนะฮะเด่นบน102นะฮะมีไหมมี0มี2ไหมมี1ไหมโอเคนะฮะก็คือต้องใช้2สูตรนี้ร่วมกันนะฮะก็คือต้องฝึกทำสูตร2สูตรนี้ให้คล่องนะครับแล้วก็เอามาใช้ร่วมกันนะครับโปเกมอน1กับโปเกมอน2นะครับสำหรับเด่นบนของ1กันยาคือ102นะฮะข้างล่างคือ758นะครับก็ลองพิจารณาดูนะครับฝึกทำให้คล่องครับแล้วก็ลองทำย้อนหลังดูนะฮะอย่าลืมนะครับเลขที่ออกก็จะส่วนใหญ่ก็จะวนเวียนอยู่ในตารางนี้แหละฮะต้องใช้โปเกมอนที่1นะฮะและก็โปเกมอนที่2ร่วมกันนะครับหวังว่าคงจะช่วยเป็นแนวทางให้พวกเราในการเสี่ยงโชคนะครับอย่าลืมนะครับอุดหนุนรัฐบาลนะฮะถึงจะยังไงก็ต้องอุดหนุนรัฐบาลเข้าไว้นะครับขอให้โชคดีทุกคนครับผมสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับเดี๋ยวจะมีคลิปเด็ดอีกนะฮะ2ตัวมาตัวในโปเกมอนที่3ที่4ที่5นะฮะขอบคุณมากครับผมสวัสดีครับ